หลีจื่อเจี๋ยพระเอกปากแดง เจ้าบทบาท ผลงานแนวหน้า เข้าถึงอารมณ์ หนักหน่วง จนผู้กำกับแทบเบรกไม่ทัน ไม่ว่าซีรีส์เรื่องไหนออกมา สาวๆปักหมุดรอกันเลยทีเดียว มองหน้าหัวใจหวั่นไหวใช่ไหม แล้วคุณล่ะ รักผู้ชายคนนี้มากแค่ไหน ปี 2024 ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ White Moonlight Strategy Guide หรือคู่มือแสงจันทร์ขาว ส่วนชื่อภาษาจีนคือ ไปเย่กวางคงเลื่อโซเชอร์นางเอกรับบทโดย หมาชิวเหยือน เรื่องย่อก็คือ เจียงชิงอูลูกสาวคนโตของตระกูลเหวินที่หายสาบสูญไปนาน มีอาการสูญเสียความทรงจำเธอทำให้เหวินเจียวเจียวลูกสาวบุญธรรมของตระกูลเหวินขุนเคืองด้วยการไลฟ์สดการนอกใจของแฟนหนุ่มทำให้เธอสิ้นหวังเพราะพ่อแม่แท้ๆที่เธอจำไม่ได้อีกต่อไปด้วยบาดแผลเธอจึงได้ตกลงแต่งงานกับลู่จื้อสุนคนรักในวัยเด็กเป็นการเริ่มต้นเดินทางแห่งความรักและการช่วยเหลือเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Beloved Heiress Goes on a Killing Spree หรือทายาทผู้เป็นที่รักได้ออกอาละวาดไล่ล่าส่วนชื่อภาษาจีนคือถวานฉงเชียนจีนชาเฟิงเหรอนางเอกรับบทโดยหลิวหลังเก๋อเรื่องย่อก็คือ18 ปีก่อนทั่วป่าเสี่ยวๆทายาทตระกูลทั่วป่าถูกลักพาตัวไปรับเลี้ยงและเปลี่ยนชื่อเป็นเหวินฉู่เฉียวหลังจากผ่านความยากลำบากมามากมายในที่สุดลุงก็พบตัวเธอเหวินฉู่เฉียวปฏิเสธที่จะให้อภัยเย่จือเหาอดีตสามีและกลับไปอยู่ตระกูลทั่วป่าในฐานะหญิงสาวผู้ถูกเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมเพื่อสืบหาความจริงเบื้องหลังการลักพาตัวเธอจึงปกปิดตัวตนในฐานะทายาทตระกูลทั่วป่าทำให้ครอบครัวของเหวินผันเชื่อว่ามีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเธอและถูกกลั่นแกล้งทุกวิถีทางเหวินชูเฉียยังคงต่อสู้ต่อไปโดยใช้เบาะแสที่เหวินผันเปิดเผยและในที่สุดก็จับตัวผู้ร้ายตัวจริงได้และลงโทษผู้ร้ายอย่างรุนแรงลุงต่างชื่นชมในความอดทนของเธอและในท้ายที่สุดตระกูลทั่วป่าก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งอย่างมีความสุขเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Wife Who Goes Around Saying That President Pei is No Good หรือภรรยาไปว่าประธานาธิบดีเป้ไร้ความสามารถส่วนชื่อภาษาจีนคือฟูเหรินเต้าชู่ชัวเป้ยจงปู้สิงนางเอกรับบทโดยจางจินเอ๋เรื่องย่อก็คือสัญญาการแต่งงานนำพาซูซื่อโหมลงมาจากภูเขาเมื่อเห็นเป้ยจินเหิงคู่มั่นที่อ่อนแอแล้วก็ดูเหมือนจะป่วยหนักที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วยแทนคนอื่นเธอคิดว่ามันคงสิ้นหวังกระนั้นเป้ยจินเหิงก็หันกลับมาและยื่นสินสอดมูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์ให้ดวงตาของซูซื่อโหมเป็นประกายในทันทีใครบอกว่าเขาสิ้นหวังกันเขามีความสามารถมากและถึงแม้เขาจะไม่ใช่เธอก็สามารถทำให้เขามีศักยภาพได้ด้วยทักษะทางการแพทย์ในมือซูซื่อโหมประกาศว่าคุณเป้ฉันจัดการได้ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The World is like dust Love is like a sound หรือโลกเหมือนฝุ่นความรักเหมือนเสียงส่วนชื่อภาษาจีนคือเจียงชานหมูเฉินอ้ายรูอินนางเอกรับบทโดยต้ายฉี่เชียนเรื่องย่อก็คือหากเราแบกรับภาระแห่งการบาดหมางน้องเลือดเราจะยังมองเห็นความไว้วางใจในแววตาของกันและกันได้หรือไม่หากความเชื่อของเราพังทลายลงในชั่วข้ามคืนใครเล่าจะสามารถนำพาฉันออกจากห้วงเหวนี้ได้ในชาตินี้ฉันจะปีนขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างสิ้นหวังจนกว่าจะถึงจุดสูงสุดจนกว่าจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือโลกเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Cat is so cute today หรือวันนี้แมวน่ารักมากเลยส่วนชื่อภาษาจีนคือจีนเทียนเหย่เฮินคืออ้ายเดเมานางเอกรับบทโดยเผิงเหยาเรื่องย่อก็คือหลิงยูเฟิงเข้าใจผิดถึงการทรยศของเจียงเหยาเหยาจึงสาปแช่งนางและลูกหลานหญิงรุ่นแล้วรุ่นเล่าเจียงเหยาเหยากลายเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในตระกูลหลังจากเข้าร่วมกลุ่มหลิงเจียงเหยาเหยาก็ปกป้องหลิงยูเฟิงจากการดื่มเหล้าในงานสังสรรค์อย่างไรก็ตามหลังจากมีความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนคำสาปอันน่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นทุกคืนตั้งแต่1 ทุ่มถึง7 โมงเช้าของวันถัดไปเจียงเหยาเหยาจะแปลงร่างเป็นแมวเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Why Winds Brushes the Ears of Grain and Grows Wily หรือต่างเติบโตอย่างรวดเร็วเหมือนสายลมที่พัดผ่านรวงข้าวส่วนชื่อภาษาจีนคือเย่ฟงฟูซุยซื้ออี้ชันจากนางเอกรับบทโดยชื่อซื้อขีเรื่องย่อก็คือ
เจียงซุยรู้สึกสิ้นหวังจากการถูกกลั่นแกล้งในที่ทำงานการถูกแฟนหนุ่มทรยศและการวินิจฉัยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายที่ร้ายแรงด้วยความสิ้นหวังเธอจึงตกลงทำข้อตกลงกับผู้มีพระคุณลึกลับด้วยความตั้งใจจะใช้เวลาอันจำกัดของเธอคว้าความสุขและสะสางปัญหาด้วยพลังจากบัตรดำมูลค่า100,000 ล้านหยวนที่ภรรยาของมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดของเมืองจัดเตรียมไว้ซุยจึงกลับไปยังที่ทำงานเดิมของเธอด้วยความมั่งคั่งและความมุ่งมั่นครั้งใหม่เธอจึงเริ่มต้นการโต้กลับอันน่าทึ่งเพื่อทวนคืนศักดิ์ศรีสร้างความตกตะลึงและจุดประกายข่าวลือว่าเธอคือลูกสาวที่พัดพรากจากมหาเศรษฐีผู้นี้โดยที่เธอไม่รู้เย่เสี่ยวลูกชายตัวจริงที่ทำงานเป็นเด็กฝึกหัดโดยไม่เปิดเผยตัวพบว่าตัวเองหลงใหลผู้หญิงที่เขาเชื่อว่าเป็นพี่น้องก่อให้เกิดความรู้สึกต้องห้ามท่ามกลางแผนการในที่ทำงานและก่อให้เกิดความยุ่งเหยิงที่ไม่คาดคิดเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After overhearing my thoughts the emperor helped me with palace intrigue หรือหลังจากได้ยินความคิดของฉันแล้วจักรพรรดิก็ช่วยฉันวางแผนในวังส่วนชื่อภาษาจีนคือ偷听我心声后皇帝帮我去攻斗นางเอกรับบทโดยเชี่ยงยิ่นเจียเรื่องย่อก็คือตัวเอกหญิงได้ข้ามมิติมาสู่นิยายที่เธอกำลังอ่านอย่างไม่คาดคิดกลายเป็นตัวละครสมทบหญิงที่น่าเศร้าซึ่งมีชื่อเดียวกันเจ้าของเดิมเกือบถูกฆ่าโดยเหล่าสนมของจักรพรรดิแต่ได้รับความช่วยเหลือจากจักรพรรดิหรือตัวเอกชายที่ไม่ได้มาเยือนฮาเลมมานานแล้วตัวเอกชายได้ค้นพบโดยไม่คาดคิดว่าเขาสามารถได้ยินเสียงความคิดของตัวเอกหญิงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Blind Lady หรือขุนนางที่สูญเสียดวงตาส่วนชื่อภาษาจีนคือหมังซิงกุ้ยนิวนางเอกรับบทโดยจงซีเรื่องย่อก็คือสู้หนานเฉียวบุตรสาวของขุนนางชั้นสูงได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อ3 ปีก่อนขณะเดินทางไปยังชนบทระหว่างเดินทางกลับเธอถูกชายลึกลับในชุดดำโจมตีผู้ติดตามทั้งหมดเสียชีวิตโชคดีที่มกุฎราชกุมารช่วยเธอไว้ได้แต่ถูกวางยาผิดจนล้มลงสู้หนานเฉียวจึงดูแลเขาอย่างทนุถนอม3 ปีต่อมาสู้หนานเฉียวได้เห็นมกุฎราชกุมารแก้ไขปัญหากบฏที่เกี่ยวข้องกับมกุฎราชกุมาร3และชนเผ่าต่างถิ่นโดยไม่ได้ตั้งใจเพื่อปกป้องตนเองเธอแซงทำเป็นตาบอดเพื่อหลบหนีและยังคงแซงทำเป็นตาบอดต่อไปเรื่องถัดไปปี 2025 ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ My Heart Belongs to You Time Will Not Betray You หรือปรารถนาของหัวใจที่จะหวงแหนเวลาส่วนชื่อภาษาจีนคือซินฉีอือกู่ชื่อกวางปูฟู่นางเอกรับบทโดยเจียอี้ชันเรื่องย่อก็คือซูอันหลานประสบอุบัติเหตุทั้งรถยนต์จนสูญเสียความทรงจำและได้รับการช่วยเหลือจากประธานบริษัทกู่กรุ๊ปเธอได้รับความโปรดปรานจากเขาและถูกจัดให้แต่งงานกับกู่จินเฉิงก่อนหน้าวันแต่งงานกู่จินเฉิงและซูอันหลานได้มีความสัมพันธ์แบบวันไนท์สแตนด์อย่างไม่คาดคิดกู่จินเฉิงรู้สึกขยักขยงกับการแต่งงานครั้งนี้และยกเลิกทันทีทำให้พลาดโอกาสที่จะได้พบกับซูอันหลานอีกครั้งทั้งคู่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคือคู่ชีวิตที่หมายปองเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ He came from the ruins หรือเขาเดินออกมาจากซากปรักหักพังส่วนชื่อภาษาจีนคือทาฉงไฟชื่อจงโจไลนางเอกรับบทโดยเจียงเชี่ยเรื่องย่อก็คือฉินหยานทายาทหน่วยรบพิเศษของตระกูลฉินรอดชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในภารกิจสุดท้ายเขาได้รับการช่วยเหลือจากเจียงเชี่ยแพทย์ประจำสนามรบแต่กลับฟื้นขึ้นมาด้วยอาการหลงลืมหลินหยานยู่ผู้บังเอิญพบแหวนประจำตัวของฉินหยานจึงปลอมตัวเป็นลูกสาวของตระกูลฉินเพื่อแสวงหาทรัพย์สมบัติด้วยความกลัวว่าเจียงเชี่ยจะเปิดเผยความจริงหลินหยานยู่จึงข่มเหงเขาอย่างไม่ลดละในที่สุดฉินหยานก็กลับมาสู่ตระกูลฉินอีกครั้งและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปกับเจียงเชี่ยเรื่องถัดไปค่ะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Worldwide Marriage and the Scheming Wife's Extravagant Spending Spree to Get Revenge on the Scumbags หรือการแต่งงานที่วุ่นวายและภรรยาผู้วางแผนใช้เงินเพื่อแก้แค้นคนชั่วส่วนชื่อภาษาจีนคือสันควรลื่อฉาฟูเหรินโยจ๋าเฉียนเนุ่ยจ้าเลยนางเอกรับบทโดยซือฉีคีเรื่องย่อก็คือฟู่เย่นลี่ขอเจียงอี้หนิงแต่งงานโดยสัญญาว่าจะให้เงินชดเชย5 ล้านหยวนแก่เธอหลังจากหย่าร้างต่อมาทั้งคู่ก็หย่าร้างกัน
เขาแบ่งทรัพย์สมบัติของตระกูลฟู่ให้เธอครึ่งหนึ่งแต่เธอกลับรับไปเพียง5 ล้านหยวนเธอจึงได้รู้ว่าเขาแอบอยู่เคียงข้างเธอมาตลอด3 ปีเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Seeking a Better Opportunity หรือมองหาโอกาสที่ดีกว่าส่วนชื่อภาษาจีนคือลิ่งหมูเกาจื้อนางเอกรับบทโดยพันยี่หานเรื่องย่อก็คือข้ามมิติมาสู่นิยายในฐานะนางกำนันใหญ่เธอถูกลูกชายคนที่2ของพระเอกวางยาในคืนแต่งงานและมีสำคัญสวาทนางเอกคนเดิมพบจุดจบอันน่าเศร้าเธอจึงตัดสินใจแต่งงานใหม่กับเจ้าชายเพื่อสันติภาพเธอคิดว่าจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแต่กลับต้องเผชิญกับการโจมตีทั้งแบบเปิดเผยและแบบลับๆตลอดเวลาเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องต่อสู้อย่างดุเดือดเพื่อปกป้องชีวิตเรื่องถัดไปนะคะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Lucky Babies Heartfelt Words Bring Prosperity to the Family หรือคำพูดสุดซึ้งของลูกผู้โชคดีนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวส่วนชื่อภาษาจีนคือฟูเป่าชินเชิงว่างเจียเหมือนนางเอกรับบทโดยจางชื่อเหวียนเรื่องย่อก็คือ5 ปีก่อนเจียงหันแย่ลงจากภูเขาเพื่อเผชิญความยากลำบากและได้พบกับลู่เหยียน5 ปีต่อมาเมื่อความยากลำบากแห่งความรักหวนกลับมาลูกสาวของพวกเขาก็อายุได้4 ขวบลู่เหยียนได้ยินเสียงของเจียงเสี่ยวซินลูกสาวของเขาซึ่งได้รับการยืนยันจากครอบครัวของเขาและช่วยให้เขารอดพ้นจากอันตรายครอบครัวทั้ง3ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไปเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Spoil Darling หรือเอาแต่ใจส่วนชื่อภาษาจีนคือชื่อฉงนางเอกรับบทโดยเทียนหยวนเรื่องย่อก็คือบาร์เทนเดอร์เหวินห้วนมีหนี้สินล้นพ้นตัวและได้พบกับโหลจิงเหยียนความสัมพันธ์ทางธุรกิจในช่วงแรกของพวกเขาค่อยๆพัฒนาเป็นความรักการเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบากรวมถึงการที่เหวินห้วนฟื้นความทรงจำและตระหนักว่าเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้โหลจิงเหยียนพิการในที่สุดทั้งคู่ก็ยุติความขัดแย้งและแต่งงานกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Special Forces Boys หรือเยาวชนหน่วยรบพิเศษส่วนชื่อภาษาจีนคือเท่อจั่นเซาเหนียนนางเอกรับบทโดยซุนหยุยเหมิงเรื่องย่อก็คือนักดนตรีชื่อดัง7 คนหายตัวไปอย่างลึกลับในเมืองแห่งหนึ่งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ดำเนินการสืบสวนอย่างละเอียดและพบว่าทั้ง7 คนเคยฟังเพลงเปียโนเพลงเดียวกันคือ Canon Indie ก่อนที่จะหายตัวไปสมาชิกหน่วยรบพิเศษไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนักดนตรีหรือไม่จึงจำเป็นต้องสืบสวนต่อไปเพื่อค้นหาความจริงพวกเขาจึงตัดสินใจแบ่งออกเป็น2 กลุ่มแรกเพื่อสืบสวนหาที่อยู่ของนักดนตรีที่หายตัวไปและอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อสืบสวนหาสาเหตุของการหายตัวไปอย่างลึกลับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Special Forces Youth Camp Time Traveling Operation หรือเยาวชนหน่วยรบพิเศษปฏิบัติการย้อนเวลาส่วนชื่อภาษาจีนคือเท่อจานเช่าเหนียนหญิงจือชงชือคงฉิงต้งนางเอกรับบทโดยซุนหยูเหมินเรื่องย่อก็คือวัยรุ่น5 คนเทพแห่งการเวลาและอวกาศอาศัยอยู่ในพื้นที่4 มิติคอยควบคุมการอวกาศของโลก3 มิติคนร้าย2 คนล่อลวงเด็กมนุษย์5 คนไปยังคฤหาสน์โดยตั้งใจจะเรียกค่าไถ่มหาศาลเด็กๆตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าถูกหลอกจึงวางแผนเพื่อเอาชนะคนร้ายเหล่าเทพแห่งการเวลาและอวกาศเกรงว่าจะถูกจับตัวไปแต่หากพวกเขากระทำการอย่างหุนหันพลันแล่นจะยิ่งทำให้การเปลี่ยนแปลงของการอวกาศรุนแรงขึ้นและขัดขวางความสัมพันธ์เชิงสาเหตุในช่วงเวลาสำคัญพวกเขาใช้ความสามารถพิเศษช่วยชีวิตเด็กทั้ง5 คนซึ่งแต่ละครั้งก็เกือบพลาดเป้าหลังจากพยายามถึง5 ครั้งในที่สุดพวกเขาก็สามารถช่วยเหลือเด็กทั้ง5 คนได้ในวินาทีสุดท้ายเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Sleepless City หรือเมืองท่าที่ไม่เคยหลับไหลส่วนชื่อภาษาจีนคือกังเฉิงปู้เหมียนนางเอกรับบทโดยชื่อตั้นเรื่องย่อก็คือซ่องชิงหวินแต่งงานแบบหลอกๆมา3 เดือนแล้วจำชื่อสามีไม่ได้เลยบังเอิญไปเจอหนุ่มหล่อในบาร์ซ่องชิงหวินคิดว่าชีวิตแต่งงานจะจบลงโดยไม่มีการแทรกแซงใดๆแต่เมื่อได้พบกันอีกครั้งเธอกลับพบว่าคนที่เธอแอบนอกใจคือสามีของเธอเองเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ My Beloved
หรือที่รักของฉันส่วนชื่อภาษาจีนคือชิงชิงกู้หวอนางเอกรับบทโดยจางหย่ามึ่งเรื่องย่อก็คือเรื่องราวการเกิดใหม่ของเจียงหนิงและการเดินทางแก้แค้นเคียงข้างชูหวยจินเพื่อปกป้องชูหวยจินเจียงหนิงจึงเปิดโปงแผนการสมคบคิดระหว่างตระกูลเจียงและองค์รัชทายาทระหว่างนั้นทั้งสองค่อยๆพัฒนาความรู้สึกดีๆต่อกันหลังจากผ่านความยากลำบากมามากมายปริศนาตัวตนที่แท้จริงของชูหวยจินก็ถูกเปิดเผยในที่สุดพวกเขาก็ล้างแค้นให้ตระกูลได้สำเร็จชูหวยจินขึ้นครองบัลลังก์และเขากับเจียงหนิงก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปนำไปสู่ยุคทองแห่งสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Crown Princess has her own location system หรือมกุฎราชกุมารีทรงมีระบบระบุตำแหน่งเป็นของตัวเองส่วนชื่อภาษาจีนคือท่ายจื่อเฟยทาจื้อใต้ติ้งไว้ซี่ถงนางเอกรับบทโดยเซี่ยงยินเจียเรื่องย่อก็คือซินเฉาเขาผู้ซึ่งติดตั้งระบบติดตามตำแหน่งได้อพยพมายังราชวงศ์ซ่งและกลายเป็นบุตรนอกสมรสของตระกูลขุนนางพ่อและแม่เลี้ยงของเธอจึงให้นางแต่งงานกับคนโง่เธอจึงใช้ระบบโกงเพื่อรวบรวมข้อมูลและสนับสนุนสามีทันใดนั้นสามีของเธอก็กลายเป็นบุคคลทรงอิทธิพลที่แซงทำเป็นขุนโง่ทั้งสองปกปิดตัวตนและปกป้องกันและกันจนท้ายที่สุดก็สามารถเอาชนะเหล่าร้ายและประสบความสำเร็จทั้งในด้านอาชีพการงานและความรักเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ It turns out you've always loved me too หรือคุณก็รักฉันมาตลอดส่วนชื่อภาษาจีนคือ原来你也一直深爱我นางเอกรับบทโดยหลี่เค่อหยีเรื่องย่อก็คือจีอันหนิงถูกตระกูลจีนเลือกให้เป็นเจ้าสาวเด็กเพราะดวงชะตาอันเป็นมงคลในวันมั่นจีจิงเฟิงคู่มั่นของเธอนอกใจเธอด้วยความเสียใจเธอจึงจมอยู่กับความโศกเศร้าด้วยเหล้าแต่กลับมีความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนกับชายคนหนึ่งและถูกบังคับให้เป็นเมียน้อยของเขาเป็นเวลา3 ปีเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาคือจีฉือฉึงลูกชายคงเล็กของตระกูลจีจนกระทั่งเขาเปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Star Falling into Your Eyes หรือดาวตกในดวงตาของคุณส่วนชื่อภาษาจีนคือชิงซิงลั่วใจหมีเหยียนหลี่นางเอกรับบทโดยไปหลิวเยี่ยนเรื่องย่อก็คือเซินถังถูกฆาตกรรมในงานแต่งงานของเธอเมื่อเกิดใหม่เธอตัดสินใจปลีกตัวจากฟู่หยินเนียนเพื่อปกป้องเขาและพยายามตามหาตัวต้นตอของเรื่องทั้งหมดเธอมั่นกับซ่งมู่หยวนแต่กลับพบว่าแผนการร้ายนั้นซับซ้อนกว่าที่เธอคิดไว้มากในที่สุดเซินถังก็เปิดเผยแผนการของเหอซีจือปกป้องฟู่หยินเนียนและค้นพบความสุขของตนเองเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The princess is stunningly beautiful and her shadow guards constantly rebel against her หรือเจ้าหญิงมีความงามที่น่าทึ่งมากและผู้พิทักษ์เงาของเธอคอยก่อกบฏต่อเธออยู่ตลอดเวลาส่วนชื่อภาษาจีนคือกงจู่แฉวเซ่อหญิงเว่รื่ออีชาฟันช่างนางเอกรับบทโดยหวังเสี่ยวอี้เรื่องย่อก็คือเจ้าหญิงผู้แข็งแกร่งที่สุดแห่งทวีป9 มณฑลได้กลับมาเกิดใหม่ในร่างของเจ้าหญิงน้อยผู้เปี่ยมไปด้วยความรักแห่งฉีตะวันตกเมื่อตื่นขึ้นโลกก็ตกตะลึงจักรพรรดินีฟีนิกซ์ได้กลับมาแล้วไม่เชื่อฟังจักรพรรดิหรือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจและยึดบัลลังก์ต่างหากที่น่าสนใจจงเชื่อฟังคำสั่งของข้ายึดบ้านของเสนาบดีถึงเวลาสละราชสมบัติแล้วเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Falling for Her หรือตกหลุมรักเธอส่วนชื่อภาษาจีนคือตุ้ยทาชินตงนางเอกรับบทโดยฮานเจียหุยเรื่องย่อก็คือหลังจากรู้ว่าแฟนหนุ่มนอกใจหมิงซวงจึงตกลงแต่งงานกับจี้ซิงโจทั้งสองตกหลุมรักกันท่ามกลางความขัดแย้งในครอบครัวเปิดเผยความจริงเบื้องหลังการตายของแม่ของจี้และตระกูลจี้ก็ล้มละลายในที่สุดหมิงซวงก็ตั้งครรภ์และทั้งคู่ก็พบความสุขร่วมกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Black Harriet is only wild with you หรือทายาทมืดมีแต่ความดุร้ายกับคุณส่วนชื่อภาษาจีนคือเฮยเคียนจินจื่อต้วยหนีเย่นางเอกรับบทโดยฉือเจินเรื่องย่อก็คือ
เซี่ยเสี่ยวเฟิงพ่อค้าปลาได้รับความไว้วางใจและความโปรดปรานจากเซี่ยเย่ผ่านการแต่งงานตามสัญญาและการปล่อยข่าวลือและคำประจวบสอพลอยอย่างไม่หยุดยัง้งอย่างไรก็ตามหลังจากที่ทั้งสองสารภาพความรู้สึกต่อกันเซี่ยเสี่ยวเฟิงได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะจึงได้ความทรงจำและตัวตนที่หายไปกลับคืนมาแต่กลับลืมเซี่ยเย่ไปเซี่ยเย่จึงเริ่มไล่ล่าเธออย่างไม่ลดละใช้ทุกวิถีทางที่เป็นไปได้รวมถึงการแสร้งทำเป็นตามองไม่เห็นชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Lingering Warmth of Spring หรือความอบอุ่นของฤดูใบไม้ผลิส่วนชื่อภาษาจีนคือชุนเซอร์หยุยเวินนางเอกรับบทโดยโจเจียหยีเรื่องย่อก็คือ7 ปีก่อนเหวินหยูประธานสมาคมหยานเฉิงได้ติดต่อซ่งชิงซูนักเรียนยากจนเพื่อขอพนันเธอตกหลุมรักเขาอย่างจริงใจในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันแต่ต่อมาก็เลิกรากันเพราะปัญหาครอบครัวซ่งชิงซูได้ก้าวขึ้นเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการธุรกิจหวนหยูจงใจจัดฉากรถหรูเพื่อหาเงินมารักษาตัวแต่กลับพบว่าเจ้าของรถคือซ่งชิงซูเส้นทางคู่ขนานของทั้งคู่จึงเริ่มบรรจบกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือฉีลู่เจียงเจียง likes you หรือชีหลู่เจียงเจียงชอบคุณส่วนชื่อภาษาจีนคือฉีลื่อเจียงเจียงสีฟ้าหนี่นางเอกรับบทโดยหันเจียวหุยเรื่องย่อก็คือเจียงโหยวเว่ยทุ่มเททำงานอย่างหนักจนก้าวขึ้นสู่วงการบันเทิงจนโด่งดังแต่เจ้านายต้นสังกัดกลับบังคับให้เธอไปดื่มเหล้ากับซูการ์แดดดี้เจียงโหยวเว่ยโกรธจัดจึงตัดสินใจลาออกจากวงการแต่กลับถูกคุกคามท่ามกลางความยากลำบากนี้เธอได้พบกับฉีเย่ชายในอุดมคติที่เธอใฝ่ฝันมาตลอดอย่างไม่คาดคิดด้วยความช่วยเหลือของฉีเย่เจียงโหยวเว่ยค่อยๆหลุดพ้นจากเงาของเธอเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ obsessive pampering หรือความรักสุดหลงไหลส่วนชื่อภาษาจีนคือเพียนจือฉงนี่นางเอกรับบทโดยจินชีเรื่องย่อก็คือนักปรุงน้ำหอมเสินชิงอู่มุ่งหมายแก้แค้นน้องสาวที่อยู่ในอาการโคม่าจึงจงใจเข้าหาเหอหวังผู้ทรงพลังด้วยความช่วยเหลือจากเหอหวังเสินชิงอู่จึงแก้แค้นสำเร็จและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเหอหวังผู้คลั่งไคล้ในความรักจึงไล่ตามเธออย่างไม่ลดละในที่สุดเสินชิงอู่ก็ซาบซึ้งในความรักอันลึกซึ้งของเขาทั้งสองจึงแก้ไขความเข้าใจผิดโอบกอดกันอย่างหวานชื่นและเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Lady's Lucky Marriage After Buying Knives on Credit หรือหญิงสาวได้แต่งงานโดยใช้เครดิตส่วนชื่อภาษาจีนคือฟู่เหรินเช่อเต้าหาวยืนเฉินฮวนนางเอกรับบทโดยฉีหวนถิงเรื่องย่อก็คือนี่คือหลักฐานคำพูดคือหลักฐานเมื่อคำทำนายเป็นจริงก็ถึงเวลาเก็บเงินนี่คือศิลปะของพ่อค้ามีดพเนจรในนิกายเสวียนเหมือนลัทธิเต๋าตำนานเล่าว่าเซี่ยซื่อจื่อหัวหน้าตระกูลเซี่ยตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในหนานเฉิงได้มั่นหมายกับชาวบ้านชนบทที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านบนภูเขาอันห่างไกลตั้งแต่เด็กต่อมาเมื่อผู้คนเห็นบุคคลสำคัญจากทุกสาขาอาชีพเรียกเธอว่าคุณหนูถูซานด้วยความเคารพพวกเขาจึงระหนักว่าถูซานจิ๋วคือเจ้าหนี้ของพวกเขาดังนั้นถูซานจิ๋วพร้อมด้วยคู่มั่นเซี่ยซื่อหยูและเซี่ยจิงซิ่งน้องชายจึงร่วมกันสืบสวนเหตุการณ์ประหลาดต่างๆภายในตระกูลเซี่ยและแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับคนรอบข้างเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Using Fan Innocence as Bait to Lure Victims into a Trap หรือใช้ความเจ้าชู้เป็นเหยื่อล่อให้ติดกับดักส่วนชื่อภาษาจีนคือเจียวซื่อเหวยกวยกวยรู่จือนางเอกรับบทโดยโจเจียหยีเรื่องย่อก็คือเจียงหยูถูกตระกูลซ่งกักขังและทำร้ายร่างกายแซงทำเป็นบ้าเพื่อช่วยชีวิตเธอหลังจากปู่ของเธอถูกฆาตกรรมเธอวางแผนล่อลวงเหอเหลียนทายาทแห่งจินโจโดยใช้โอกาสนี้หลบหนีจากตระกูลซ่งหลังจากคืนแห่งความสัมพันธ์อันแนบแน่นเหอเหลียนก็พบว่าแท้จริงแล้วจิงหยูเป็นคู่มั่นของต้วนจิงย่วยหลานชายของเขาจึงใช้กำลังบังคับถอนมั่นเปิดเผยความชั่วร้ายของตระกูลซ่งและช่วยเธอกลับคืนสู่ตระกูลเหอเหลียนช่วยเจียงหยูเปิดโปงเรื่องอื้อฉาวการเขียนจดหมายผีของซ่งสวยเหยียนซึ่งทำลายชื่อเสียงของเธอตระกูลซ่งสมคบคิดกับตระกูลต้วนเพื่อแก้แค้น
แต่เฮอเหลียนกลับปกป้องภรรยาของเขาอยังแข็งขันขัดขวางแผนการร้ายนั้นเจียงอยู่ใช้เฮอเหลียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ค่อยๆพัฒนาความรู้สึกที่มีต่อเขาเฮอเหลียนมองทะลุการแสแสร้งของเธอแต่ก็ยังเลือกที่จะปกป้องเธอเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Crab Apple Blossoms in Spring หรือดอกแอปเปิลป่าบานในฤดูใบไม้ผลิส่วนชื่อภาษาจีนคือไห่ถางชุนลิ่งนางเอกรับบทโดยเถียนหยวนเรื่องย่อก็คือเซินเว่ยได้ข้ามภพมาอยู่ในร่างของนางสนมในคฤหาสน์ของเจ้าชายหยานเธอใช้กลยุทธ์ในที่ทำงานสร้างฐานะในวังก้าวขึ้นจากนางสนมสู่นางสนมรองและพบรักท่ามกลางความขัดแย้งและแผนการร้ายภายในราชสำนักในที่สุดก็ให้กำเนิดบุตรแฝดและได้เป็นเจ้าหญิงสนมในที่สุดเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Return to Juchi Island หรือกลับเกาะจื้อๆส่วนชื่อภาษาจีนคือจูจูจูเกวนางเอกรับบทโดยอูเจียลู่เรื่องย่อก็คือด้วยความยากลำบากในชีวิตสวีชิงจื้อจึงได้พบกับลู่อู่เฉินโดยบังเอิญซึ่งเธอแอบรักเขามาตลอด8 ปีลู่อู่เฉินเป็นนางตกเป็นของเขาแล้วเขาก็มองนางเป็นเพียงคนรักที่แอบรักและไม่เคยหวังความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนบังเอิญว่าเธอก็รู้สึกเช่นเดียวกันจนกระทั่งถึงกำหนดเส้นตายที่ตกลงกันไว้นางจึงจากไปอย่างสง่างามลู่อู่เฉินคิดว่าเขาสูญเสียนางไปตลอดกาลจึงตระหนักว่าเขารักเธอสุดหัวใจเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After divorcing my husband I married a powerful minister หรือหลังจากหย่ากับสามีฉันได้แต่งงานกับผู้ทรงอิทธิพลส่วนชื่อภาษาจีนคือซิลฟูเหอหลี่โฮวอจวนเซินเจี้ยเฉินฉันนางเอกรับบทโดยซือเจินเรื่องย่อก็คือเจียงหวูได้ข้ามมิติมาสู่ร่างของหญิงม่ายสาวในตระกูลขุนนางที่มีซุ้มประตูอนุสรณ์สถานแห่งความบริสุทธิ์อย่างไม่คาดคิดและได้พบกับชายลึกลับในงานศพของสามีผู้ล่วงลับต่อมาเจียงหวูได้เอาชนะทุกคนในตระกูลขุนนางทวงคืนสินสอดทองมั่นเอาชนะเจ้าหญิงผู้บ้าคลั่งและอดีตสามีผู้ชั่วร้ายทำลายซุ้มประตูอนุสรณ์สถานด้วยสติปัญญาอันทันสมัยจากความสัมพันธ์ชั่ววูบกับเซี่ยหยวนสู่สายสัมพันธ์แห่งความเป็นความตายและในที่สุดก็ได้พบกับรักแท้และอิสรภาพเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ He Descends from the Fog หรือเขาลงมาจากหมอกหนาส่วนชื่อภาษาจีนคือท่าสงตาอูเจียงลั่วนางเอกรับบทโดยซูลู่ลู่นะคะเรื่องย่อก็คือเมื่ออายุ18 ปีเวินหนิงได้สัมผัสความรักเป็นครั้งแรกเธอเริ่มต้นความสัมพันธ์ลับๆ10 ปีกับมู่ถังซึงผู้ใต้บังคับบัญชาของบิดาแต่เมื่อพี่ชายของเธอเสียชีวิตในสนามรบและบิดาล้มป่วยหนักเธอจึงขอร้องให้ชายผู้นี้ซึ่งอายุมากกว่าเธอ8 ปีแต่งงานกับเธอเพื่อเอาใจพี่ชายและบิดาเป็นครั้งที่10มู่ถังซึงปฏิเสธอีกครั้งโดยหันไปหาเย่ว่านซินคนรักในวัยเด็กของเขาซึ่งมีอายุเท่ากันคราวนี้เวินหนิงไม่ได้ร้องไห้หรือแสดงกิริยาใดๆเธอคุกเข่าลงต่อหน้าพระพุทธเจ้าจับฉลากและเลือกโจเย่ผู้เฉาโฉกำหนดวันแต่งงานเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เรื่องถัดไปนะคะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Treacherous Minister หรือผู้ทรยศส่วนชื่อภาษาจีนคือปู่กุยจื้อเฉินนางเอกรับบทโดยคางหยุยชี่เรื่องย่อก็คือครั้งหนึ่งยู่เหยียนเคยมองว่าซ่งเหยียนฉีคือทางรอดแต่กลับต้องเผชิญกับการทรยศหักหลังของซ่งเหยียนฉีต่อความสัมพันธ์แบบเปิดของเธอก่อนแต่งงานความรักที่จริงใจ7 ปีกลายเป็นเรื่องตลกเธอจึงตอบโต้ด้วยเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการนอกใจที่วางแผนไว้อย่างพิถีพิถันจนต้องพัวพันกับความรักต้องห้ามกับซ่งฮุยชุยน้องชายของซ่งเหยียนฉีซึ่งป่วยเป็นโรคไบโพล่าหลังจากนั้นยู่เหยียนได้พยายามหาทางเปลี่ยนเส้นทางของทั้งสองอย่างลับๆแต่ในที่สุดก็ค้นพบความรักที่ลึกซึ้งของซ่งฮุยชุยที่เก็บไว้มานานในที่สุดความแค้นที่อัดอั้นของทั้งสองก็ปะทุขึ้นและราวกับจะนำไปสู่ความรุนแรงยู่เหยียนก็ดึงซ่งฮุยชุยกลับมาและในที่สุดทั้งสองก็พบทางแก้ร่วมกันและในที่สุดก็กลายเป็นคู่รักกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Empress's Sea หรือตราประทับจักรพรรดินีส่วนชื่อภาษาจีนคือ
จางยินเหวยโฮนางเอกรับบทโดยช่างกวานเหมยเหมยเรื่องย่อก็คือเช้าวันหนึ่งเซินชิงวูบุตรสาวบุญธรรมขององค์ชายผู้สำเร็จราชการกลับพบว่าบิดาส่งตนไปเป็นขันทีในวังซะจริงอยู่นางคงเป็นขันทีได้แต่ถ้านางจะเป็นขันทีนางคงเป็นขันทีระดับสูงสุดนางปลอมตัวเป็นชายเซียนวูปลุกปั่นแผนการร้ายในราชสำนักแต่กลับบังเอิญไปเจอจักรพรรดิเซียวเชอร์ที่ป่วยไข้ตอนกลางวันพระองค์เป็นจักรพรรดิอ่อนแอไอเป็นเลือดกลางคืนพระองค์เป็นหมาป่าในคราบแกะเขาสัญญาว่าจะมอบบัลลังก์จักรพรรดินีให้นางและวางแผนร้ายต่อตระกูลนางโดยไม่รู้ว่าจักรพรรดินีที่เขาพยายามควบคุมกับขันทีที่เขาขัดแย้งด้วยอยู่ตลอดเวลาแท้จริงแล้วคือคนคนเดียวกัน